นับเป็นเหตุการณ์ที่ดุเดือดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินเลยทีเดียวเมื่อเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งมีชื่อเสียงดีงามว่าเป็นผู้ให้บริการคมนาคมขนส่งที่ปลอดภัยสูงสุดรายหนึ่งในอุตสาหกรรมการบินโลกเดินทางจากลอนดอนประเทศอังกฤษมุ่งหน้าสู่ประเทศสิงคโปร์เกิดเหตุตกหลุมอากาศลึกถึง 7,000 ฟุตหรือกว่า 2 กิโลเมตรขณะเดินทางเหนือน่านน้ำอ่าวเบงกอลแห่งทะเลอันดามันและอีกราว 2 ชั่วโมงเท่านั้นก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่ต้องขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยเดอะซันรายงานว่าเที่ยวบิน SQ321 เครื่องบิน Boeing 777-300ER ร่วงจากระดับความสูง 38,000 ฟุตไปอยู่ที่ระดับ 31,000 ฟุตภายในเวลา 3 นาทีเท่านั้นท่ามกลางสภาพอากาศแปรปรวนจากพายุทำให้เกิดความโกลาหลในเที่ยวบินลำดังกล่าวทันทีผู้โดยสารและลูกเรือหลายสิบชีวิตที่ไม่ได้อยู่บนเก้าอี้และไม่ได้รัดเข็มขัดขณะที่บางคนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นั้นถูกแรงเหวี่ยงล้มลงพื้นแต่พื้นไม่ถึงครึ่งวินาทีก็ถูกเพดานเครื่องบินกระแทกฟาดลงมาอย่างจังเข้าที่ศีรษะทำให้บาดเจ็บสาหัสด้วยอาการศีรษะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงมากถึง7 รายบางรายมีเลือดไหลออกทางจมูกด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กัปตันต้องรีบติดต่อขออนุญาตทางการไทยเพื่อลงจอดฉุกเฉินทันทีก่อนที่เครื่องบินจะคงระดับการบินอยู่ที่ 31,000 ฟุตเป็นเวลาไม่ถึง10 นาทีแล้วลดระดับลงอย่างรวดเร็วและลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต1 รายและมีผู้บาดเจ็บกว่า30 รายสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคุณปู่เจฟคิทเช่นผู้โดยสารชาวอังกฤษวัยเกษียณอายุ73 ปีซึ่งเดินทางมากับภรรยาในชั้นพรีเมียมอีโคเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอาจเป็นปัญหาจากหัวใจวายทั้งนี้คุณปู่มีขดลวดในหลอดเลือดหัวใจเพื่อขยายหลอดเลือดจากการผ่าตัดทำบอลลูนเมื่อไม่กี่ปีมานี้มีผู้โดยสารบางรายที่ได้รับการฝึกอบรมทางการแพทย์มาก่อนพยายามช่วยทำCPR และมีการตะโกนถามหาเครื่องกระตุกหัวใจแต่เป็นที่น่าเสียใจว่าไม่สามารถยื้อชีวิตคุณปู่ไว้ได้คุณปู่เจฟกับคุณย่าลินดาซึ่งรักกันตั้งแต่เมื่อยังเป็นวัยรุ่นและอยู่ด้วยกันนานกว่าครึ่งศตวรรษอยู่ระหว่างเริ่มประเดิมเส้นทางทริปในฝัน4 ประเทศ6 สัปดาห์คือสิงคโปร์อินโดนีเซียญี่ปุ่นและออสเตรเลียแต่กลับกลายเป็นทริปมรณะอย่างน่าสะเทือนใจแล้วยิ่งต้องช็อกมากขึ้นเมื่อฟังจากคำบอกเล่าของผู้โดยสารในเที่ยวบินมรณะหนุ่มนักศึกษาวัย28 ปีเล่าว่าจู่ๆเครื่องบินก็เอียงแล้วก็เขย่าผมรีบรัดเข็มขัดนิรภัยทันทีแต่มันปุบปับมากเครื่องร่วงลงเร็วสุดๆอย่างกับในหนังใครนั่งอยู่แต่ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยจะโดนเพดานฟาดลงมากระแทกที่ศีรษะอย่างจังผมเห็นศีรษะของหลายคนฟาดเปรี้ยงกับช่องเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะมันแรงมากจนฝาปิดช่องบุบยุบเข้าไปเลยแล้วบางคนกระแทกกับแผงช่องติดหลอดไฟและเก็บหน้ากากออกซิเจนแผงนั่นฉีกหักทะลุขึ้นไปเลยแผงบางอันก็ตกห้อยลงมานอกจากนั้นสภาพของพื้นที่ปฏิบัติงานสำหรับแอร์โฮสเตสจุดหนึ่งดุเดือดราวระเบิดลงเพดานฉีกร่วงจนเห็นท่อต่างๆและที่น่าสะเทือนใจคือสาวแอร์โฮสเตสรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งจมูกของเธอมีเลือดไหลออกมาอย่างไรก็ตามผู้โดยสารต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกเรือต่างทำหน้าที่อย่างสุดกำลังแม้แต่ละคนจะได้รับบาดเจ็บก็ตามล่าสุด The Straits Times สื่อสิงคโปร์รายงานความคืบหน้าว่าเช้านี้ผู้โดยสาร131 คนและลูกเรือ12 คนซึ่งอยู่บนเที่ยวบินดังกล่าวเดินทางถึงสิงคโปร์แล้วด้วยเที่ยวบินบรรเทาทุกข์เมื่อเวลา 5:05 น.โดยมีนายโกชุนฟง CEO ของสายการบินให้การต้อนรับขณะที่ผู้โดยสารอีก79 คนและลูกเรือ6 คนจากเที่ยวบินเดียวกันยังคงอยู่ที่กรุงเทพตามข้อมูลจากเว็บไซต์ติดตามเที่ยวบิน Flight Radar 24 เที่ยวบินบรรเทาทุกข์ SQ9071 ซึ่งเป็นเครื่องบิน Airbus A350 นำผู้โดยสารออกจากกรุงเทพไปยังสนามบินชางงีเวลาประมาณ 3:10 น.ตามเวลาสิงคโปร์โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและมีสมาชิกครอบครัวรอต้อนรับ Straits Times รายงานว่าผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเมื่อเจอหน้าครอบครัวก็เข้าสวมกอดและร้องไห้ทันทีเนื่องจากเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เสี่ยงตายมาอย่างหวุดหวิดขณะที่สิงคโปร์แอร์ไลน์ออกแถลงการระบุว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจที่ทุกคนเที่ยวบินต้องเผชิญและขณะนี้ให้ความสำคัญกับการให้ความช่วยเหลือที่เป็นไปได้ทั้งหมดแก่ผู้โดยสารและลูกเรือพร้อมทิ้งท้ายว่าเราขออภัยอย่างสุดซึ้งอีกครั้งต่อทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ